บอัสนะครับใกล้จะคริสต์มาสแล้วใช่ไหมครับวันนี้ก็จะมาแนะนำทุกคนในการใช้ Procreate ออกแบบการ์ดอวยพรวันคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นั่นเองครับสำหรับโปสการ์ดที่จะทำกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นโปสการ์ดไซส์ A6 นะครับแล้วก็จะเป็นโปสการ์ดแบบพับครึ่งก็จะมีปกหน้าแล้วก็มีปกหลังที่เราต้องออกแบบด้านนี้จะเป็นปกหน้านะครับปกหลังนะครับผมพอเราพับครึ่งนะครับก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับให้กดที่เครื่องหมายบวกทางด้านมุมขวาบนนะครับจากนั้นเลือกตัว Create Custom Size ด้านล่างนะฮะให้ใส่เป็นไซส์ A6 นะครับความกว้างก็คือ105มิลนะครับแล้วก็ความสูงก็คือ148มิลนะครับสำหรับตัว DPI นะครับควรจะใช้ DPI มากกว่า300ขึ้นไปนะครับงานพิมพ์จะได้ออกมาคมชัดนะครับผมเรื่องของการออกแบบองค์ประกอบนะครับก็ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆมันก็เหมือนกับการเล่นจิ๊กซอว์นะครับโดยที่แต่ละชิ้นของจิ๊กซอว์นะครับก็คือชิ้นพวกนี้เราเรียกว่าเอลิเมนต์ของภาพนะครับเราจะต้องหาวิธีการจัดเรียงไอ้พวกสิ่งพวกนี้อยู่ในภาพของเรานะครับว่าวางตรงไหนขนาดเท่าไหร่แล้วออกมาดูลงตัวที่สุดนะครับดูสวยที่สุดนะครับก็เริ่มร่างองค์ประกอบของภาพนะครับด้วยบลัชซึ่งองค์ประกอบคราวนี้ก็คือจะเป็นการเน้นการเขียนตัวอักษรหรือว่าคาลิกราฟีนะครับแล้วก็อาจจะมีภาพ drawing เสริมให้มันดูลงตัวมากขึ้นประมาณนี้นะครับจากนี้เราก็จะเอาภาพนี้ไป clean up นะครับในสเต็ปถัดไปผมจะใช้บลัชดินสอนะครับตัดเส้นเอาท์ไลน์ของตัวอักษรก่อนจากนั้นเนี่ยก็จะใช้เทคนิคการสานเส้นเพื่อถมข้างในตัวอักษรนะครับผมการใช้เส้นดินสอนะครับมันก็จะทำให้ภาพได้ฟีลแบบซอฟต์ๆนิดหนึ่งนะครับก็น่าจะเหมาะกับตัวการ์ดคริสต์มาสของเราดีนะฮะเกล็ดหิมะตรงนี้นะครับถ้าเกิดเขียนเอาเองเนี่ยมันก็จะค่อนข้างใช้เวลานานนะครับผมก็จะใช้ฟีเจอร์ไม้บรรทัดของ Procreate ในการช่วยเขียนให้รวดเร็วขึ้นนะครับไขควงตรงนี้นะครับแล้วก็เลือก Canvas ติ๊กที่ Drawing Guide นะครับกดที่ Edit Drawing Guide ตรงนี้ก็ให้เลือกเป็น Symmetry แล้วก็เป็น Radial นะครับก็จะได้เป็นลักษณะของไม้บรรทัดอันนี้ออกมานะครับคือพอเราเขียนที่มุมใดมุมหนึ่งเนี่ยตัว Procreate มันจะทำการสร้างเป็นภาพขึ้นมาให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับเป็นภาพแบบสมมาตรนั่นเองจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ตัว Transform Tool นะครับในการจัดองค์ประกอบของไอ้ตัวเกล็ดหิมะอันนี้ให้เข้ากับตัวคาลิกราฟีที่เราเขียนเมื่อตะกี้นะครับกดที่ Transform Tool นะครับตรงนี้ก็ให้แตะค้างที่ตรงหมุดสีน้ำเงินตรงนี้นะฮะเราจะดัดตัว Perspective ของเกล็ดหิมะได้นิดหนึ่งเราก็จะทำการเทสีให้แต่ละ element ของภาพเรานะครับลากเส้นรอบรูปบริเวณที่เราต้องการจะเทสีก่อนนะฮะจากนั้นผมก็จะลากสีมานะครับเพื่อทำการเทสีลงไปนะครับหลังจากที่เราเทสีเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ภาพออกมาประมาณนี้นะครับให้เลือกเลเยอร์ที่ต้องการจะลงสีนะครับแล้วก็ใช้คำสั่ง Hue Saturation Brightness เนี่ยนะครับในการปรับแต่งสีของแต่ละเลเยอร์นะครับพูดถึงคริสต์มาสก็จะต้องเป็นธีมประมาณสีแดงเขียวเดี๋ยวจะลองปรับให้ดูนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเพ้นท์รายละเอียดของตัวใบไม้นะครับก็ให้ล็อกตัว Alpha Layer ก่อนเช่นกันนะครับ2นิ้วปัดขวานะครับลงส่วนที่เป็นน้ำหนักเข้มของตัวใบไม้อันนี้จะใช้เป็น Air Brush นะครับแล้วก็ใช้ Hard Air Brush เก็บรายละเอียดของเงานะครับจากนั้นเราก็จะทำการเพ้นท์บริเวณตัวดอกคริสต์มาสนะครับอันนี้คือเราจะสร้างเลเยอร์ใหม่ขึ้นมาก่อนทำการคลิปกับตัวเลเยอร์ใบไม้นะครับคราวนี้เวลาเราระบายก็จะไม่เกินขอบเขตของตัวเลเยอร์ใบไม้แล้วนะครับจากนั้นผมก็จะใช้ตัวบลัชดินสอนะครับในการเก็บรายละเอียดของตัวใบไม้นะครับก็จะใช้เทคนิคการสานเส้นนะครับผมจะเห็นว่าภาพดูมีมิติแล้วก็มี
รายละเอียดของ texture มากขึ้นนะครับผมแล้วก็เพื่อที่จะเสริมให้ตัวอักษรของเราเนี่ยเด่นขึ้นนะครับผมก็จะทำการเพ้นท์เงาของตัวอักษรหรือที่เรียกว่า drop shadow ลงไปนะครับผมในส่วนที่เหลือนะครับก็เป็นการเพ้นท์เก็บรายละเอียดในส่วนต่างๆของภาพของเรานะครับเหลือจะเป็นการใส่เอฟเฟกต์แสงอะไรพวกนี้ให้ภาพมันสมบูรณ์มากขึ้นนะครับผมเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็ให้เซฟลงไปใน iPad ของเรานะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นไฟล์ปกหลังนะครับเดี๋ยวเราจะเอาทั้ง2ไฟล์นี้มารวมกันเป็นไฟล์ Layout สำหรับส่งไปยังโรงพิมพ์นะครับไซส์ที่เราจะใส่เนี่ยก็จะเป็นไซส์ของกระดาษ A5 แล้วนะครับความละเอียดสำหรับพิมพ์ก็คือตั้งไว้300ขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับก็ให้ลากโฟโต้แอปขึ้นมานะครับลากวางตัวหน้าปกทั้ง2อันลงมาเลยก็จะได้ Layout สำหรับพิมพ์ประมาณนี้ก็จะได้ออกมาเป็นกระดาษเป็นแผ่นแบบนี้ด้านในก็จะเป็นที่สำหรับเขียนคำอวยพรนะครับเราก็พับครึ่งอันนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นรูปแบบของโปสการ์ดออกมาเป็นลักษณะนี้ลองแชร์การ์ดที่ทุกคนออกแบบมาให้ดูในช่องคอมเมนต์ข้างล่างกันได้นะครับผมในเทศกาลแบบนี้เนี่ยก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกันทั่วหน้านะครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ